เป็นตำนานที่เล่าขานเป็นวิชาการที่ลึกซึ้งเป็นมนต์ขลังที่ตราตรึงเราจึงถ่ายทอดจากความทรงจำน้องๆ คะ การละเมิดลิขสิทธิ์ผิดกฎหมายทำลายชาติ ไม่ซื้อ ไม่ทำ ไม่รับ ไม่ใช้แผ่นก๊อปเด็ดขาด 79% ของคนใช้แผ่นก๊อปเอ็นไม่ติด 21%เอ็นติดแต่ไม่มีความสุข เลิกใช้แผ่นก๊อปซื้อแผ่นแท้ทำดีต้องได้ดี เชื่อพี่นะคะใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องลองมาเขียนดูแต่อะไรอันแรกที่เราไอ้นี่เอาไว้อันแรกที่เราเขียนเอาไว้ว่าส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์คำว่าส่วนไม่เท่ากับศูนย์น้องได้เซตคำตอบอะไร x ไม่เท่ากับ0กับ-2พี่ถามว่าในคำตอบที่เราได้เนี่ยมันมี0กับ-2ไหมมันไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้องก็ไม่ต้องทำอะไรโอเคไหมก็ตอบไปเลย-4 ถึง 2เปิด0กับเปิด2/3อ๋อพี่ขอโทษทีเมื่อกี้พี่เขียนเครื่องหมายผิดไปหน่อยต้องเป็น-2เป็น-2ใช่ไหมเพราะฉะนั้น-2 -10น้องก็ต้องได้-12พอ-2น้องดึงออกก็ต้องได้6ใช่ป่ะพอ6เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็เป็น6ตรงนี้ก็ต้องได้6เพราะฉะนั้นค่าวิกฤตจะเปลี่ยนพอค่าวิกฤตเปลี่ยนปุ๊บตรงนี้ก็ต้องได้6ตรงนี้ก็6และตรงนี้ก็6ตรงนี้ก็6โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ตอบช้อย1คือพี่คิดสมการผิดเฉยๆอ่ะคิดขั้นตอนการแก้สมการผิดบวกตัวเลขผิดโอเคไหมจากเดิมที่กลายเป็น-4น้องก็เปลี่ยน-4กลายเป็น-6หมดเลยเซตคำตอบของ f 3x ลบ2ส่วน f x บวก1ลบ1มากกว่า5คือข้อใดอันดับแรกเราต้องพิจารณาส่วนไม่เท่ากับ0ก่อน f x บวก1ลบ1ไม่เท่ากับ0ปุ๊บ f x บวก1ก็ต้องไม่เท่ากับ1 x บวก1ก็ต้องไม่เท่ากับ1กับลบ1 x ก็ต้องไม่เท่ากับ0กับลบ2โอเคไหมแล้วนี่เป็นอันแรกขั้นต่อไปน้องลองมาคิดจากโจทย์ f 3x ลบ2ส่วนด้วย f x บวก1ลบ1มากกว่า5สังเกตว่ามี f 2 f เพราะฉะนั้นน้องต้องแยกกรณีคิด f ก่อนน้องดู f 3x ลบ2เท่ากับ 3x ลบ2ก็ต่อเมื่อ x มากกว่า2/3และเท่ากับลบ 3x ลบ2ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า2/3ต่อไปมาดู f อีกตัวหนึ่งคือ f x บวก1f x บวก1จะเท่ากับ x บวก1ก็ต่อเมื่อ x มากกว่าเท่ากับลบ1 f x บวก1จะเท่ากับลบของ x บวก1ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่าลบ1ต่อไปพอน้องได้2ช่วงปุ๊บได้2ค่าวิกฤตน้องก็มาพลอตลงบนเส้นจำนวนน้องจะได้3พื้นที่
a 1ก็คือ x มากกว่าเท่ากับ2 ส่วน 3 a 2 x น้อยกว่า2 ส่วน 3แต่มากกว่าเท่ากับลบ1 a 3 x น้อยกว่าลบ1แล้วก็ข้อนี้ a 1 x มากกว่าเท่ากับ2 ส่วน 3 f 3x ลบ2ก็ต้องแก้ได้ 3x ลบ2 f x บวก1ก็ต้องแก้ได้ x บวก1ใช่ไหมแล้วเราก็แก้ต่อปุ๊บนี่แก้สมการโอเคไหมก็แก้ไปเรื่อยๆโอเคนะเพราะฉะนั้นน้องจะแก้ได้ลบ1ถึง0แต่ universe ของน้องมันคือ2 ส่วน 3ถึง infinity เพราะฉะนั้นน้องก็ intersect กันได้เสร็จว่างไหมต่อไปa 2 x ต้องน้อยกว่า2 ส่วน 3แต่ x มากกว่าเท่ากับลบ1ปุ๊บน้องมาดูที่แอปแรกแอป 3x ลบ2อ่ะมันก็ต้องได้ติดลบใช่ไหมเพราะ x มันน้อยกว่า2 ส่วน 3แล้วแต่แอป x บวก1ยังคงได้ x บวก1อยู่เพราะฉะนั้นน้องก็แก้สมการต่อตรงเนี้ยบวก1ตัดลบ1แต่ตรงเนี้ยติดลบน้องอยากกระจายเข้าไปมันยุ่งยากพี่มองเป็นลบของก้อนสี่เหลี่ยมและพี่ย้ายก้อนสี่เหลี่ยมไปบวกข้างขวาพี่ได้5บวก 3x ลบ2ส่วน x ใช่ไหมและพี่ก็บวกเศษส่วนธรรมดาโอเคไหมกลายเป็น 8x ลบ2ส่วน x บางคนจะทำเหมือนตอนแรกๆที่พี่ทำคือดึง2ออกกลายเป็น2คูณ 4x ลบ1แล้วน้องก็เฮ้ยพี่ว่าตรงนี้เราผิดหรือเปล่ามันต้องเป็น1 ส่วน 4สิใช่ป่ะตรงนี้ก็ถึง1 ส่วน 4แต่มันไม่มีผลถึงคำตอบเราใช่ไหมตรงเนี้ยได้ค่าวิกฤตเป็น1 ส่วน 4ปุ๊บน้องก็เปลี่ยนตรงนี้จาก4เป็น1 ส่วน 4แต่ universe เราอยู่แค่ปิดลบ1ถึงเปิด2 ส่วน 3เพราะฉะนั้นมันก็มาได้แค่2 ส่วน 3รู้สึกวันนี้พี่เป็นอะไรกับตัวเลข4เนี่ยรู้สึกผิดมาหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบเปิด0ถึงเปิด2 ส่วน 3ป่ะต่อไปมาดูที่ a 3 x มันต้องน้อยกว่าลบ1ใช่ไหมอันแรกน้องก็แก้ได้ติดลบของ 3x ลบ2แน่นอนอันที่2น้องแก้ได้ติดลบของ x บวก1แน่นอนและลบ1น้อยกว่ามากกว่า5แล้วน้องก็เอาลบกระจายเข้าไปข้างในปุ๊บน้องได้ลบ 3x บวก2ส่วนด้วยลบ x ลบ2มากกว่า5พี่คูณลบ1ส่วนลบ1เข้าไปเพื่อทำให้สัมประสิทธิ์ของหน้า x แต่ละตัวเป็นบวกก็ได้ 3x ลบ2ส่วน x บวก2มากกว่า5ปุ๊บพี่ก็แก้สมการคือบวกลบเศษส่วนธรรมดาโอเคป่ะเพราะฉะนั้นแต่ตรงเนี้ยก็ต้องเป็น 3x ลบ2ลบด้วย5วงเล็บ x บวก2ก็ต้องได้ 3x ลบ2ลบ 5x ลบ10โอเคไหมแล้วมันก็จะได้ลบ 2x ลบ12ส่วนด้วย x บวก2พี่ดึงลบ2ออกก็ต้องได้ x บวก6ส่วนด้วย x บวก2มากกว่า0 x บวก6เนี่ยให้ค่าวิกฤตคือลบ6 x บวก2ให้ค่าวิกฤตคือลบ2เพราะฉะนั้นพี่ก็มาว่าลบ6กับลบ2โอเคไหม
เอามาข้างล่างหน่อยรู้สึกเหมือนมองไม่ค่อยเห็นโอเคไหมแล้ว universe เราคือ-1 ถึง infinity เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ใช้ได้หมดก็ตอบ-6 กับ-2อันสุดท้ายน้องเอา3คำตอบมายูเนียนกันหมดน้องได้อะไรก็ได้ตัวนั้นใช่ไหม-6 -2 ถึง0เปิดกับยูเนียน0 กับ2/3และเมื่อกี้ที่เราคิดไว้ก็คือ x ต้องไม่เท่ากับ-2 กับ0พี่ถามว่าตรงเนี้ยมันก็ไม่มี-2 กับ0อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉันก็ตอบตรงนี้ได้เลยหรือว่าน้องไม่มั่นใจน้องอย่างนี้ก็ได้เราต้องหาช่วงที่ intersect ก็เหมือนเดิมถูกไหมอันนี้คือคำตอบนะน้องบอกงงอะไรเนี่ยพี่เขียนให้ก็คืออะไร-6 ถึง-2ยูเนียนกับ0 ถึง2/3ตอบช้อย1อ่ะต่อไปจะเป็น2ข้อสุดท้ายของบทแล้วนะตรงนี้ทันไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมานะจะเป็น2ข้อสุดท้ายของบทแล้วพี่อยากให้น้องทำเองลองเช็คดูว่าทำได้ไหมเซตคำตอบของแอป3 - 2x ส่วนด้วย2 บวก x น้อยกว่า4คือข้อใดข้อแรก-11/2 ถึง-5/6 แบบเปิดยูเนียนกับ-5/6 ถึง infinity แบบเปิดข้อ2-infinity ถึง-11 เปิดยูเนียนกับเปิด-5/6 ถึง infinity ข้อ3-infinity ถึง-11/2 ยูเนียนกับ-5/6 ถึง infinity ข้อ4-infinity ถึง-3/2 ยูเนียนกับ-5/6 ถึง infinity พี่ให้เวลาเราคิดนะ2ข้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมีอีกข้อนึง2ข้อสุดท้ายของบทไม่ค่อยยากมากน้องลองกลับไปดูช็อตโน้ตของน้องอะว่ามันทำยังไงอะไรเงี้ยไม่ยากเกินความสามารถหรอกโอเคนะใครทำเสร็จแล้วนะโจทย์อีกข้อนึงเลยใช้คำตอบของสมการ root f(x) ทั้งหมดกำลัง x กำลัง2เท่ากับ x กำลัง3คือ subset ของเซตใดข้อแรกปิด0ถึงปิด3ข้อ2ปิด2ถึงปิด4ข้อ3ปิด-3ถึงปิด-2ยูเนียนกับปิด2ถึงปิด3ข้อ4ปิด-2ถึงปิด-1ยูเนียนกับปิด1ถึงปิด2โอเคป่ะคิดได้ยังคนที่คิดอยู่อ่ะคิดให้ได้พี่อยากให้คิดให้ได้ทุกคนเลยถ้าใครคิดได้นี่พี่ว่าเจ๋งเลยอ่ะใครคิดได้ตอบข้อไหนเราลองมาดูดีว่าตอบข้อไหนตอบข้อ3นะถูกหรือเปล่าถ้าถูกดีใจด้วยโอเคไหมแต่ถ้าเกิดไม่ถูกก็อย่าเสียใจโอเคเปล่าตอบข้อ3ทำไมถึงเป็นข้อ3เรามาดูกันพี่เล่าโจทย์ก่อนแอป3 - 2x ส่วน2 บวก x ปุ๊บน้อยกว่า4ใช่ไหมพี่ถามว่าแอป a ลบ b เนี่ยมันเท่ากับแอปของลบของ a ลบ b ไหมใช่ไหมแล้วมันเท่ากับแอปของ b ลบ a ไหม
เพราะฉะนั้น f 3 ลบ 2x เนี่ยมันเท่ากับ f ของ 2x ลบ3นะถูกปะเพราะฉะนั้นต่อไป f 3 ลบ 2x ส่วน2บวก x น้อยกว่า4พี่ได้เป็น f ของ 2x ลบ3ส่วนด้วย x บวก2น้อยกว่า4ใช่ไหมพี่แยกได้ f 2x ลบ3ส่วนด้วย f x บวก2น้อยกว่า4ไหมถูกไหมแล้วพี่ถามว่ามันคือ f 2x ลบ3น้อยกว่า4 f x บวก2ไหมใช่ป่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า f x บวก2เนี่ยตรงเนี้ยมันมีค่ามากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้วมากกว่า0อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นส่วนมันเป็นติดลบไม่ได้มันเป็นเท่ากับ0ไม่ได้ใช่ป่ะในเมื่อมันเป็นบวกปุ๊บน้องย้ายคูณขึ้นไปมันจะไม่ทำให้สมการเปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมพอเข้ารูปแบบนี้น้องก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างเลยแต่ยกกำลังสองน้องต้องยกกำลังสองทั้งตัวนะมันก็จะได้เป็น 2x ลบ3กำลังสองน้อยกว่า4วงเล็บ x บวก2กำลังสองใช่ป่ะแล้วน้องย้ายมาลบน้องจะได้อะไรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นต่อไปน้องก็จะได้ว่า 2x ลบ3บวกกับ4 x บวก2กับ 2x ลบ3ลบกับ4วงเล็บ x บวก2แล้วก็ต้องน้อยกว่า0ตรงนี้จับคูณกันนะที่ถามว่าตรงเนี้ยมันใช่บวก 4x บวก8ป่ะแล้วตรงนี้มันใช่ลบ 4x ลบ8ป่ะโอเคป่ะเพราะฉะนั้น 2x บวก 4x ได้ 6x ลบ3บวก8ได้บวก5คูณกับ 2x ลบ 4x ลบ 2x ลบ3ลบ8ลบ11น้อยกว่า0พี่เอาลบ1คูณตลอดเพื่อเปลี่ยนให้ตรงนี้สัมประสิทธิ์เป็นบวกพอเอาลบ1คูณตลอดเครื่องหมายมันต้องเปลี่ยนแล้วลบ1คูณ0ได้0เหมือนเดิมตรงนี้ก็ได้ 6x บวก5เหมือนเดิมแต่ตรงนี้จะได้ 2x บวก11ป่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขียนโจทย์ใหม่ก่อน 6x บวก5กับ 2x บวก11เนี่ยตรงเนี้ยให้ค่าวิกฤตเท่ากับลบ5ส่วน6กับให้ค่าวิกฤตลบ11ส่วน2โอเคไหมเพราะฉะนั้นลบ11ส่วน2กับลบ5ส่วน6บวกลบบวกเอาค่าบวกโอเคไหมแต่เมื่อกี้น้องอย่าลืมว่ามันมีอะไรมันมีตามโจทย์เนี่ยแอปของ x บวก2ค่ะตรงเนี้ยเอาข้อนี้ดีกว่านี่อย่างเงี้ยแอป x บวก2เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง x บวก2มันเป็นส่วนมันต้องไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x ต้องไม่เท่ากับลบ2อีกคำตอบหนึ่งโอเคไหมเพราะฉะนั้นในคำตอบอันเนี้ยในเซตคำตอบเราก็ต้องดูว่าลบ2อยู่ตรงไหนพบว่าลบ2อยู่ตรงนี้ซึ่งพี่ถามว่าน้องอินเตอร์เซ็กกันก็ยังได้ช่วงเดิมอยู่ใช่ปะเพราะฉะนั้นตอบลบอินฟินิตี้ถึงลบ11ส่วน2ยูเนียนกับลบ5ส่วน6ถึงอินฟินิตี้
อบช้อย3โอเคไหมผ่านแล้วนะอีกอันนึงเรามาดูกันซิว่าตอบถูกกันหรือเปล่าตอบอะไรกันพี่ตอบข้อ1อ่ะถูกกันหรือเปล่าถ้าถูกดีใจด้วยเริ่มเลยเขียนโจทย์ก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าพี่กรณีแรกถ้าพี่ให้ x เท่ากับ1ดูซิว่าจริงไหมรูทของแอป1กำลัง1กำลัง2เท่ากับ1ใช่ไหมรูทของ1กำลัง1กำลัง2รูทของ1ก็ได้1กำลัง1กำลัง2 1กำลังอะไรก็ได้1ต่อไปเรามาดู1กำลัง3ได้อะไรได้1เพราะฉะนั้นข้างซ้าย left side เท่ากับข้างขวา right side เพราะฉะนั้นถูกป่ะมันไม่ใช่ถูกอ่ะมันต้องบอกว่า1เป็นคำตอบของสมการเพราะมันแทนค่าเราได้คำตอบโอเคไหมต่อไปข้อ2น้องดูจากลากคู่มีค่ามากกว่าเท่ากับ0ค่าของรากคู่วะเอาใหม่เลยพี่เขียนไม่พอค่ารากคู่มีค่ามากกว่าเท่ากับ0ใช่ไหมโอเคป่ะเพราะฉะนั้นรูทของ f x กำลัง x กำลัง2มากกว่าเท่ากับมันมากกว่าเท่ากับ0ใช่ป่ะเพราะว่ารูทไงค่ารากกำลัง2กำลังใดๆก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0ปุ๊บเขาเนี่ยมันกลายเป็น x กำลัง3มากกว่าเท่ากับ0ป่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูนะ x กำลัง3มากกว่าเท่ากับ0น่ะน้องถอดรากที่3ทั้ง2ข้างน้องได้ x มากกว่าเท่ากับ0ป่ะใช่ไหมแล้วน้องได้ x มากกว่าเท่ากับ0นั่นคือปิด0ถึงอินฟินิตี้ป่ะใช่ป่ะต่อไปน้องมาดูช้อยประกอบอันแรกที่เราคิดได้ x เท่ากับ1เนี่ยแสดงว่า1เป็นคำตอบของสมการในช้อยมันต้องมี1ด้วยอันนี้มี1ไหมไม่มี1อันนี้มี1ไหมไม่มี1อันนี้มี1ไหมมี1อันนี้ก็มี1ถูกปะแต่แตกต่างกัน2อันนี้คืออะไรมันมีค่าลบใช่ปะโผล่มาแล้วพี่ถามว่าตรงเนี้ยมันบอกเราว่ามันต้องเป็นค่าตั้งแต่0ขึ้นไปปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิดไปโดยปริยายก็เลยตอบข้อ1โอเคไหม
าเกิดน้องมองว่าน้องไม่มองว่าตัวนี้อะไรยังไงน้องมองอย่างเงี้ยปิด1ถึงปิด2เนี่ยถ้าคำตอบเป็นตัวนี้แล้วใช่ป่ะพี่ถามว่าตัวเนี้ยมันเป็นสับเซตของตัวนี้ป่ะใช่ไหมเพราะอะไร1 2มันปิดอย่างนี้แล้วมันอยู่ในปิด0ถึงปิด3ไหมถูกไหมค่อยๆนะช้าๆนะคืออันนี้ข้อนี้พี่อุตส่าห์อธิบายช้าๆเพื่ออยากให้น้องเก็ตเลยโอเคปะเพราะฉะนั้นถ้าน้องตอบข้อ4ได้น้องก็ตอบข้อ1ได้แต่ข้อ4มันมีเหตุบกพร่องอยู่ที่มันติดลบอะเมื่อกี้พี่แสดงวิธีทำจริงๆใช่ไหมคราวนี้พี่จะมาสอนน้องวิธีตัดช้อยคืออะไรตัดช้อยคือตัดช้อยที่เราคิดว่าไม่น่าจะถูกทิ้งใช่ปะพี่ถามว่าถ้าเกิดพี่แทน x เท่ากับ0ปุ๊บน้องได้อะไร f 0ลบ1ส่วนด้วย0ลบ2ใช่ป่ะมากกว่า2มันพี่ไม่คิดมากกว่านะพี่คิดตรงนี้เท่ากับก่อน f ของลบ1ส่วนลบ2น้องได้ f ของ 0.5 ป่ะได้ 0.5 ไหมแล้วพี่ถามว่า 0.5 จะมากกว่า2ไหมได้ 0.5 0.5 มันจะมากกว่า2ไหมผิดใช่ป่ะเพราะฉะนั้นช้อยไหนที่มี0น้องตัดออกช้อยที่มี0มันคือช้อย3ป่ะเพราะฉะนั้นตัดช้อย3ต่อไปน้องแทน x เท่ากับ 1.8 ปุ๊บน้องได้แหละ f 1.8 ลบ1ส่วนด้วย 1.8 ลบ2เท่าไหร่ข้างบน 0.8 ข้างล่างติดลบ 0.2 เพราะฉะนั้นได้ f ของลบ4ก็เท่ากับ4ใช่ป่ะพี่ถามว่า4มากกว่า2ไหมมากกว่าเพราะฉะนั้นถูกเพราะฉะนั้นน้องต้องเอาช้อยที่มี 1.8 ใช่ป่ะช้อยไหนไม่มีช้อย 1.8 ใช่ไหม 1.8 ปุ๊บช้อยนี้ไม่มีช้อย3ไม่มีช้อย4ไม่มีช้อย4มีช้อย2ไม่มีช้อย1ไม่มีเพราะฉะนั้นตัด1 2 3ตอบเลย4โอเคป่ะถ้าน้องใช้วิธีตัดช้อยก็โอเคต่อไปเดี๋ยวพี่ให้น้องคิดใหม่ให้น้องค่อยๆนั่งดูนะตัดช้อยเนี่ยแรกเริ่มเราแทนจาก x เท่ากับ0ปุ๊บจะได้0ลบ1ส่วนด้วย0ลบ2ใส่แอปได้แอปของลบ1ส่วนลบ2ป่ะได้แอป 0.5 ป่ะก็ได้ 0.5 ถ้าถามว่า 0.5 มากกว่า2ไหมไม่มากกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยผิดก็เลยตัดช้อย3ออกแต่ถ้าเกิดน้องเอา x เท่ากับ 1.8 เข้าไปแทนน้องจะได้แอปของ 1.8 ลบ1ส่วนด้วย 1.8 ลบ2ก็คือเท่ากับแอปของ 0.8 หารด้วยลบ 0.2 ก็ได้แอปลบ4มันได้4มันถูกใช่ป่ะเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องเอาช้อยที่มันมี 1.8 ถ้าเกิดไม่มีก็ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นช้อยที่ไม่มีคือช้อย1 2 3ก็เลยตัดหมดเหลือ4ตอบยังต่อไปน้องลองแทนอันเนี้ยเวลาน้องคิดช้อยง่ายๆก่อนตรงเนี้ยมี0ไหมตรงนี้ไม่มี0ใช่ไหมตรงนี้มี0ใช่ไหมตรงนี้มี0ใช่ไหมเพราะ
ะฉะนั้นถ้าน้องพิสูจน์ได้ว่าตัวที่มีศูนย์เนี่ยมันผิดน้องก็สามารถนี้ได้ใช่ป่ะน้องก็สามารถบอกได้ว่ามันไม่จริงก็เลยตอบข้อไม่มีศูนย์อันนี้เราลองมาดูดิว่าจริงป่ะน้องแทนศูนย์ลงไป1 ส่วนรูท0 บวก 2น้อยกว่ารูท2 คูณ 0 บวก 1 ส่วน 2น้องได้1 ส่วนรูท2ป่ะน้อยกว่ารูท1 ส่วน 2ป่ะรูท1 ส่วน 2มันคือ1 ส่วนรูท2ป่ะเพราะฉะนั้นพี่ถามว่าจริงๆมันเท่ากันใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเขาให้เป็นน้อยกว่าก็เลยผิดเพราะฉะนั้นช้อยที่มี0น่ะก็เลยผิดช้อยที่มี0ก็เลยผิดโอเคป่ะตัดช้อย1 3 4ทิ้งต่อช้อย2โอเคไหมแต่น้องก็คงถามว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าต้องเช็คศูนย์น้องต้องลองสังเกตอย่างข้อ3กับข้อ4เงี้ยน้องดูข้อ3กับข้อ4นะตัวหนึ่งมัน0ไปทางขวาตัวหนึ่งจาก0ไปทางซ้ายใช่ไหมถ้าเราจะตัดช้อยเราต้องเช็คดูเอ๊ะมันมีตัวซ้ำคือ0เฮ้ยถ้าเกิดมี0ปุ๊บตัดได้2ช้อยเลยใช่ป่ะตัดได้3ช้อยเลยแต่ถ้าเกิดไม่มี0ล่ะไม่มี0ก็ตัดได้2ช้อยเลยใช่ป่ะเอาใหม่คือเมื่อกี้พี่พูดผิดถ้าไม่มี0นะตัดได้2ช้อยเลยตัดช้อยแรกก็ได้ด้วยใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดมันมี0น่ะน้องก็ตอบได้เลยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเช็คช้อยเอาใหม่ให้น้องดูเริ่มแรกดูที่ว่าตรงเนี้ยมี0ตรงนี้ไม่มี0ตรงนี้มี0แล้วตรงนี้ก็มี0เนี่ยน้องดูจากตรงเนี้ยตรงนี้มันมี0ตรงนี้ก็มี0ถูกป่ะแล้วน้องมาดูเอ๊ะตรงนี้ก็มี0แต่ตรงนี้กลับไม่มี0ทำแม่งละถ้าเราเช็ค0ได้แสดงว่าเราตอบแน่นอนโอเคป่ะน้องก็เลยลองแทนค่า0ดูหน่อยดิ1 ส่วนรูท0 บวก 2น้อยกว่ารูท2 บวก 0 2 คูณ 0 บวก 1 ส่วน 2ข้างซ้ายน้องได้1 ส่วนรูท2ข้างขวาน้องได้รูท1 ส่วน2รูท1 ส่วน 2มันคือ1 ส่วนรูท2เพราะฉะนั้นข้างซ้ายมันเท่ากับข้างขวาและโจทย์มันบอกน้อยกว่ามันก็เลยผิดเพราะฉะนั้นช้อยที่มี0มันก็เลยผิดก็ตัดช้อย1ช้อย3ช้อย4ออกไปก็เหลือช้อย2อย่างเดียวก็ตอบเลยโอเคไหมผ่านแล้วนะออมเค็มเป็น VCD ชุดถ่ายทอดจากความทรงจำจากโรงเรียนกวดวิชาเคมีชื่อดังประกอบด้วยเนื้อหาความรู้ทั้งหมด18บทรวม100แผ่น VCD เป็นผลงานชิ้นสำคัญที่ออมสคูลอยากจะเผยแพร่ต่อสาธารณชนเพื่อความเท่าเทียมกันทางความรู้ค่ะการถ่ายทอดจากความทรงจำเป็นการถ่ายทอดถึงประโยควิธีคิดถ้อยคำความรู้และความเคยชินในวิชาเคมีที่เราได้รับวันแล้ววันเล่าจากรั้วโรงเรียนกวดวิชาเคมีชื่อดังเป็นความปรารถนาที่เราอยากจะถ่ายทอดความรู้ดีๆจากความทรงจำออกมาเพราะความรู้ดีๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องกักมันเอาไว้แต่ถ่ายทอดมันออกมาเพื่อให้น้องได้ดูกันได้ในราคาที่ถูกเพื่อที่น้องๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางประหยัดค่าใช้จ่ายผู้ปกครองก็จะต้องมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นและก็จะมีเวลาทำโจทย์อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ
มื่อกี้เราทำกันสุดแสนจะยาวนานใช่ไหมหมดกระดาษไปเป็น20 แผ่นเลยแต่ถามว่าถ้าน้องเช็คช้อยได้มันง่ายมากข้อเนี้ยน้องดูนะการเช็คช้อยเนี่ยน้องบอกว่าส่วนมันต้องไม่เท่ากับ0ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น f x บวก1ลบ1ต้องไม่เท่ากับ0ใช่ไหม f x บวก1ต้องไม่เท่ากับ1ใช่ป่ะ x บวก1ก็ต้องไม่เท่ากับ1กับลบ1 x ก็ต้องไม่เท่ากับ0หรือลบ2ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดช้อยไหนที่มันมี0กับมีลบ2ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ใช่ป่ะที่ถามว่าช้อยแรกมี0กับมีลบ2ไหมไม่มีเลยช้อยที่2มี0ถูกป่ะก็ผิดละช้อยที่3ก็มีลบ2ก็ผิดช้อย4ก็มีลบ2แล้วก็มี0ด้วยก็ยิ่งผิดใหญ่เลยเพราะฉันตอบข้อ1โอเคป่ะต่อไปน้องบางคนขอลอกก่อนโอเคไหมบางครั้งวิชาตัดช้อยมันก็น่าเรียนเหมือนกันเนอะพี่ว่ามันง่ายดีอ่ะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าน้องจะเลือกตัดอะไรก็ได้ไงถูกป่ะก็ต้องตัดตามหลักเหตุผลหน่อยโอเคไหมต่อไปเพราะฉะนั้นในเมื่อ x มันเท่ากับ0กับลบ2ไม่ได้ใช่ป่ะน้องก็หาช้อยไหนที่มี0ก็ตัดออกช้อยไหนมีลบ2ก็ตัดออกเพราะว่าช้อย2เนี่ยมี0ตัดออกช้อย3มีลบ2ตัดออกช้อย4มีลบ2กับมี0ก็ตัดออกโอเคไหมต่อไปข้อนี้พี่ให้น้องคิดดูว่าน้องจะเอาอะไรดีเอาอันไหนที่ว่ามันสามารถตัดได้ใช้ไหนอันนี้ก็เหมือนเดิมเราเช็คก่อนส่วนใช่ป่ะส่วนมันคือ f x บวก2มันต้องไม่เท่ากับ0ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น x บวก2ต้องไม่เท่ากับ0 x ก็ต้องไม่เท่ากับลบ2โอเคไหมถ้าน้องมีช้อยที่มี x เท่ากับลบ2ก็ตัดทิ้งข้อ1มีไหม x เท่ากับลบ2น้องบางคนบอกพี่ดูยังไงว่ามีกับไม่มีถ้าช่วงมันครอบคลุมลบ2อ่ะมันก็ต้องตอบมันก็คือมีลบ2นี่คือช้อยของข้อ1ใช่ไหมลบ2อยู่ตรงไหนตรงนี้มันลบ 5.5 อันนี้คือลบ 0.8 กว่าใช่ป่ะแสดงว่าตรงเนี้ยลบ2อยู่ตรงนี้มันคือมีลบ2ใช่ป่ะครอบคลุมอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉันก็เลยผิดช้อยนี้ผิดถูกไหมเก็ตไหม
แล้วน้องมาดูช้อยสองช้อยสองเนี่ย-11กับ-5/6ถูกไหม-2อยู่ตรงนี้มันไม่มีใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มีสิทธิ์ถูกแต่ได้แค่มีสิทธิ์นะเพราะเราไม่รู้ว่ามันเหลือช้อยเดียวหรือเปล่าต่อไปช้อย3ล่ะช้อย3ลบอินฟินิตี้ถึง-11/2กับ-5/6ถึงอินฟินิตี้ปุ๊บ-2ล่ะไม่มีเพราะฉะนั้นก็คือแค่มีสิทธิ์ถูกถูกปะต่อไปดูช้อย4สิลบอินฟินิตี้ถึง-3/2ใช่ไหมกับ-5/6ไม่เห็นค่ะโอเคค่ะน้องดูดี-2อยู่ตรงไหนตรงนี้มัน-1.5อันนี้-0.8เพราะฉะนั้น-2ต้องอยู่ตรงนี้ไหมมีใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อเนี้ยผิดตัดออกโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเราเหลืออะไรเราเหลือช้อย3กับช้อย2ใช่ไหมถูกป่ะใช่ไหมเพราะช้อยที่1ผิดช้อยที่2มีสิทธิ์ถูกช้อยที่3มีสิทธิ์ถูกช้อยที่4ผิดถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราก็เหลือช้อยที่1กับช้อยที่3ช้อยที่2กับช้อยที่3น้องมาดูช้อยที่2กับช้อยที่3ช้อยที่2กับช้อยที่3เนี่ยข้างหน้ามันเหมือนกันน้องตัดออกโอเคป่ะน้องมาพิจารณาตั้งแต่-11ไปเรื่อยๆกับตั้งแต่-11/2ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าพี่แทนเป็น-10อย่างเงี้ยใกล้ๆ-11ใช่ป่ะมันอยู่ในช่วงนี้แต่มันอยู่ในช่วงบนดูดี-10ได้ไหมแอป3 -2คูณ-10ส่วนด้วย2 -10น้อยกว่า4ไหมพี่ว่าพี่คิดเท่ากับไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปน้อยกว่า4ทีหลัง3 -20 -2 -10ก็เป็น+20หารด้วย+8ใช่ป่ะมันได้เท่ากับ-23/8ใส่แอปมันก็คือเท่ากับแอปของ23/8ป่ะซึ่งมันน้อยกว่ามันได้2กว่าเพราะฉะนั้นน้อยกว่า4ไหมแอป23/8มันต้องน้อยกว่า4อยู่แล้วโอเคป่ะเพราะฉะนั้นสรุปว่าอะไรสรุปก็คือถ้ามี10ถ้ามี-10ก็ได้ก็เป็นคำตอบโอเคป่ะแล้วดูช้อยไหนมี-10ก็ช้อย3ใช่ป่ะน้องบอกดูยังไง-10ช้อย2นะลบอินฟินิตี้ถึง-11กับ
ลบ5 ส่วน 6 ถึงอินฟินิตี้10เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ลบ10อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพี่ถามมันมีไหมเนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นผิดก็ตัดออกคราวนี้เราเหลือช้อย3ช้อยเดียวแล้วเราก็มาวัดดวงดูว่าช้อย3เนี่ยมีไหมน้องก็ดูช้อย3ช้อย3เนี่ยเป็นลบอินฟินิตี้ถึงลบ11 ส่วน 2กับลบ5 ส่วน 6 ถึงอินฟินิตี้ใช่ไหมพี่ถามว่าลบ11ลบ10อยู่ตรงไหนลบ10อยู่ตรงนี้ไหมเพราะฉะนั้นมันมีเพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกโอเคปะก็เลยต้องตอบช้อยที่มีลบ10ก็ตอบแล้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นน้องๆก็คงได้เรียนหลายสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับระบบจำนวนจริงกับพี่ใช่ปะทั้งแบบวิธีจริงวิธีนิยามวิธีแบบกำลังสองสมบูรณ์ใช้สูตรหน่อยหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอะไรเงี้ยวิธีไหนคิดถึงจะเร็วสุดหรือว่าพวกหลักทั่วๆไปหรือว่าข้อที่น่าจะจำอะไรเงี้ยที่พี่แนะนำมาไว้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยจบระบบจำนวนจริงแล้วโอเคไหมขอให้น้องโชคดีในการสอบนะครับโอเคไหมจบแล้วกระบวนการเด็กซุ่มซ่องสุมความรู้ทุกคืนวันเรานั่งดู VCD of School